fans the English subtitle will come later นะmaybe will come on Wednesday or Thursday but I will try to add the English subtitle before the last episode โอเคrecap ครับEP นี้ก็ถือว่าเขาก็ไม่ทำให้มันดราม่านะเขาก็ทำให้มันหวานทั้งตอนนะมันดึงดราม่าแค่ฉากสุดท้ายฉากเดียวตอนจบเฉยๆก็เขาค่อยๆแหละพี่ว่าเหมือนแบบค่อยๆเหมือนกับให้ปาได้รู้สึกถึงความรู้สึกแหละว่าจริงๆแล้วคนเป็นแม่เขาหัวอกเขาคือเขาก็อยากให้ลูกได้ดีหวังดีกับลูกรักลูกแล้วแหละที่ทำกันรู้สึกว่าบทมันเขียนออกมาได้ถูกตีความให้มันออกมาดีขึ้นแทมว่าในสุดท้ายเข้าใจนะคือความสัมพันธ์ของสองคนแทมรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของสองคนมันไม่ใช่วันนี้จะได้ในความรู้สึกแทมนะแทมรู้สึกว่าคือการที่จะเปลี่ยนพ่อแม่เรามันไม่ได้วัน2วันแล้วมันจะเปลี่ยนได้แล้วผู้ใหญ่ก็เหมือนกันผู้ใหญ่เขาก็ต้องคือมันไปได้2เวย์เหมือนที่บอกแล้วคือความรักแบบนี้มันไม่หนีไปเลยมันก็ต้องกลับมาใช้เวลาคือมันไม่ก็ต้องหนีกันออกไปสุดท้ายมันหนีออกไปเห็นไหมพอมันหนีออกไปแล้วมันจะได้ค้นพบความจริงว่าสุดท้ายมันหนีไม่ได้ไงมันต้องกลับมาอยู่มันต้องกลับมาอยู่ด้วยกันในระกับความเป็นจริงที่มันเป็นอยู่แล้วมันต้องใช้เวลาในการแก้มันไม่ทางที่ความสุขที่คุณเห็นมันจะเกิดขึ้นได้ในวันนี้จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ยังไงในอนาคตมันอยู่ที่ว่าคุณจะกล้าจับมือกันแล้วต่อไหมให้รู้สึกว่าวันนี้เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าโอเคเขาจะไม่ปล่อยมือกันนะเขาจะจับมือกันแต่การจับมือกันวันนี้มันอาจจะไม่รอดมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะต้องมีการแบ่งสเปซมั้งใช่ไหมครับแฮมว่าไม่รู้เขาคุยแฮมว่าเรื่องมัน EP หน้ามันให้ดูแบบมันให้ดูเรื่องก่อนที่คุยกันเนาะแฮมว่าเดี๋ยวก่อนที่มันจะถึงที่เนี่ยกรุงเทพมันน่าจะมีการคุยกันมาก่อนว่าตกลงจะเป็นยังไงแล้วมันค่อยตัดสินใจตัดคนเข้าบ้านเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไม่งั้นฉากตอนเข้าบ้านเมื่อกี้มันจะไม่มีการน้ำตาไหลเข้าใจปะคือถ้ามันตกลงกันว่าฉันจะมาเป็นแฟนมันวิ่งเข้าไปชนกับพ่อแม่แบบโชคดีนะเพื่อนคือเพิ่งเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอแล้วยังไม่ถึงวันนี้มาบอกว่าโชคดีมันเหมือนคำแบบเหมือนคำลาเนาะแล้วอยู่ๆก็เรียกคนว่าเพื่อนก็เลยแบบเรื่องอย่างยังไงพี่ว่ามันต้องย้อนกลับไปแหละว่าสุดท้ายก่อนที่เขาตัดสินใจกลับมามันต้องมีการเคลียร์แหละว่าสุดท้ายแล้วกลับมาเราจะใช้ชีวิตยังไงเราจะแก้ปัญหาจะรับมือกับมันยังไงรู้สึกว่าการที่เขาตัดออกไปแบบนั้นมันทำให้เหมือนกับว่าเขาต้องการฮุก EP นี้ด้วยฉากแบบเนี้ยให้คนได้ลุ้นต่อให้คนรู้สึกว่าฉันอยากจะเจอพี่ออฟแล้วก็พี่ออฟทำอะไรอยู่กระชากอะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นแล้วจะทำอะไรจะทิ้งความสุขไว้ก็ไม่ได้แต่ก็คิดว่าอย่างน้อยนะ EP สุดท้ายน่าจะเป็นแฮปปี้เอนดิ้งแต่เป็นแฮปปี้เอนดิ้งที่ไม่ได้มาเร็วมันจะต้องมีเวลายื้อขยี้กันแป๊บนึงก่อนสุดท้ายนะมันก็กลายเป็นโทนซีรีส์วายหรือซีรีส์รักทั่วไปนั่นแหละที่เราจะได้ดราม่ากันจนสุดท้ายแล้วก็ในพาร์ทสุดท้ายของ EP สุดท้ายจะเป็นความรักตอนจบอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแฮมก็แต่รู้สึกว่าสำหรับเรื่องเนี้ยแฮมไม่ค่อยติดนะเพราะว่าเรื่องเนี้ยเราจะหาว่าแบบไม่ค่อยหวานกันเลยไม่ได้นะจริงๆเรื่องเนี้ย11 EP ที่ผ่านมาครึ่งนึงเป็นหวานไปแล้วเลยมันไม่ได้คิดเลยนะว่าจะได้เยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำใช่แฮมว่านี่กี่รอบเท่าดงนับดูสิเยอะมากคือแฮมอยากให้เห็นใครได้บ่นนะว่าแบบฉากหวานน้อยอยากจะเห็นเขารักกันต่อกว่านี้ก็ไปรอภาค2แต่ฉากหวานเยอะมากสำหรับเรื่องนี้นะครับว่าเยอะมากที่สุดใน GMM แล้วด้วยครับว่าและเรื่องเนี้ยด้วยความที่ว่ามันต้องเล่าให้เขารักกันเร็วมันก็เลยมีซีนพวกนี้โมเมนต์เนี้ยเยอะมากแต่บางเรื่องส่วนใหญ่มันจะไปแบบท้ายๆแล้วเพิ่งจะมาตกลงปรงใจยอมรับความรู้สึกจริงๆว่าตัวเองรู้สึกยังไงแล้วก็คบกันเป็นแฟนหรือรับทั้งคู่แต่เรื่องเนี้ยคือมันต้องรักกันให้เร็วแล้วค่อยไประเบิดปัญหาตอนท้ายใช่ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเราดู GMM ทุกเรื่องนะที่เป็นซีรีส์วายแล้วว่าเรื่องนี้นี่คือเยอะสุดแล้วคือในบรรดาฉากหวานและฉากหวานแต่ละอันนี่คือสตรองมากแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะเรารู้สึกว่าเขาให้น้ำหนักกับอารมณ์รักของทั้งคู่เยอะมากแล้วหลายๆฉากคำว่าเรื่องนี้พี่ออฟก็ใส่สุดนะเขามีการเหมือนกับแบบด้วยตัวละครเนาะคำว่าด้วยนันนนกับโอมเขาเล่นอะไรได้เยอะด้วยเทคนิคการแสดงของเขาด้วยอะไรต่างอย่างเขาเล่นกันแล้วแบบเมื่อกี้ทำดูฉาก EP เนี่ยเราไม่ได้ดูความรักของเขาเป็นเหมือนกับซีรีส์วายไทยแล้วอะเราเห็นเหมือนแบบเรากำลังเห็นภาพซีรีส์ฝรั่งหรือว่าเวลาแบบ
LGBT หรือซีรีส์แบบหนังที่เป็น LGBT อะแล้วมันให้ vibe หรือโทนแบบนั้นเลยเราไม่คิดดูรู้สึกแบบมันนึกถึงแบบหนังฝรั่งหลายๆเรื่องมากที่เป็นแบบแนวเนี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยมันอย่างงั้นเลยตั้งแต่ฉากแบบกอดกันบนเตียงเอาหัวไปพิงเอาหัวไปพิงพุงอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ vibe แบบตอนที่แบบขอจูบได้ไหมแล้วก็จูบกันแบบโอ้โฮต้องชมว่าดูดดื่มมากนี่คือจูบแบบใส่สุดนี่คือตอนดาดฟ้าก็ว่าสุดแล้วนะอันนี้คือแบบต้องให้ขั้นกว่าของดาดฟ้านะอันนี้ก็สุดกว่าแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนจูบเหมือนดูหนังฝรั่งแล้วอะไม่ได้ดูหนังซีเขารีส์ไทยเขาจูบแบบรู้ว่าเดี๋ยวต้องไปตบกันที่ไหนอะ เออเหมือนรู้คิวอะเหมือนรู้มุมอะใช่คือเหมือนแบบคนเราวันเนี้ยฉันรักเธอเธอรักฉันเราสารภาพรักกันแต่วันเนี้ยรักฉันมาเร่าร้อนมากมันพร้อมที่จะแบบเผาเราทั้งคู่ตรงริมทะเลนี้แล้วแหละมันรู้สึกได้เลยว่าดีกรีความรักและการแสดงออกถึงความรักกับการจูบอะมันเห็นความแตกต่างแล้วพี่ว่าก็ต้องขอบคุณนักแสดงด้วยเล่นได้ดีมากมากๆรู้สึกว่าเมื่อกี้เราดู Wife ไม่ใช่ซีรีส์ไทยเลยอะแบบยอมรับว่าเหมือนดูซีรีส์ต่างประเทศคือเรารู้สึกว่าในฉากเวลาโรแมนติกหรือดีไซน์ฉากที่มันค่อนข้างจะเป็นแบบเลิฟซีนน่ะแฮมรู้สึกว่าอืมซีรีส์ไทยหลายๆเรื่องบางทีมันก็ดูจงใจบางทีมันก็ยังดูไปไม่ถึงแต่อันรู้สึกว่าแค่เนี่ยมันดูถึงมากมันดูแค่คุณจูบกันน่ะถ้าเราดูแบบซีรีส์ดังๆของหรือว่าหนังดังๆของต่างประเทศอะเขาอาจจะไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างนะแต่คือเขาเป็นหนังรางวัลน่ะเรารู้สึกว่าบางทีเขาไม่อืต้องมีฉากอะไรมที่มันหวือหวาเลยนะบางทีเขาก็จูบกันหรือแค่จับมือกันหรือกอดกันหรือแค่เนี้ยรู้สึกว่าฟีลลิงมันจะดีมากแล้วรู้สึกว่าเราไม่ค่อยเห็นซีรีส์ไทยที่ได้ฟีลลิงแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันใช่ตั้งแต่จับมือกันอยู่บนรถบัสอย่างเงี้ยเอาหัวซบไหล่มันคือแบบฟีลดีหมดเลยหรือจะแบบฟีลร้องเพลงหรืออะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น vibe ที่ดีมากอาจจะเพราะทะเลด้วยทะเลมันก็ช่วยส่งด้วยอีกอย่างหนึ่งและการแสดงอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้หลายๆอย่างมันช่วยเนาะทำให้รู้สึกมันสำหรับดีพี่ว่าที่มัน winning สำหรับพี่เลยอะคือความเรียลของมันดู realistic มากๆมันเป็นอะไรที่แบบคือไม่ว่าจะภาพจังหวะน้ำเสียงการมูฟเมนต์ของร่างกายการแสดงออกทุกอย่างสายตามันบอกถึงความรู้สึกหมดเลยอะทั้งสองคนเล่นส่งกันได้ดีแล้วก็รับได้ดีมากพี่ว่า chemistry กับความเรียลของสองคนเนี้ยมันเลยแบบดูแล้วมันอินอะเพราะว่ามันมีความเป็นเพื่อนกันสูงด้วยอะมันเป็นเหมือนแบบดูคนที่แบบสนิทกันมากๆแล้วมาเล่นสนิทกันจกันน่ะริงๆมาเชื่อทุกโมเมนต์เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาสะท้อนออกมาในแต่ละจุดได้ดีมากเรารู้สึกว่าพอมันเป็นแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเดี๋ยวพูดไปก็จะหาว่าชมนักแสดงเยอะแต่ชมจริงๆแล้วก็โอเคคราวนี้มาพูดเรื่องบทนะครับเรื่องบทเรารู้สึกว่าแฮมชอบนะคือตอนแรกเราดูช่วงประมาณสัก10นาทีแรกคิดว่าทำไม EP นี้มันค่อนข้างจะแบบมาด้วยความเหนื่อยเนาะมันอยู่ในจุดแบบสำหรับเรามันคืออยู่ในจุดสูงของกราฟแล้วอะทำไมเขาต้องกลับมาที่ทะเลมาเริ่มด้วยความเหนื่อยหาที่พักอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคือเขาค่อยๆเขาต้องการบิลด์อารมณ์แบบในเนี้ยให้มันค่อยๆขึ้นแล้วก็มาเล่าเรื่องไอ้น้องกระจู๋ที่แบบว่ามีแม่คืออย่างเงี้ยคือรู้สึกแบบตอนแรกจะเล่าทำไมพอเรารู้แล้วพอเราเห็นแม่มาเราเข้าใจแล้วคือเขาต้องการให้มันบางอย่างมันแบบมัน remind ไปถึงตัวปราณชอบแบบนี้ตรงที่ว่าเขาไม่ให้ตัวละครมันต้องคิดเองได้อะคือตัวใช่ละครด้วยเวอืม ลาสั้นขนาดเนี้ยอือืมมๆคือตัวละครมันจะไม่สามารถจะคิดอะไรได้ทันทีหรอกแล้วยิ่งเป็นแบบเด็กปี2เนาะมันไม่ใช่เด็กแบบผู้ใหญ่เนาะปัญหานี้มันดูใหญ่มากเขาไม่สามารถจะคิดอะไรแบบนี้ได้ทันทีหรอกมันจะต้องแบบรู้สึกว่าเขาต้องมีอะไรมากระตุ้นน่ะคือเขาหนีความจริงกันอยู่อะแต่อะไรทำให้เขากลับไปยอมรับความจริงมันต้องมีบางอย่างกระตุ้นและชอบการที่เขาแบบกระตุ้นแบบละมุนละม่อมโดยการที่เอาแม่ของน้องกระจูบมาแทนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ตอนแรกน่ารักดีตอนแรกพี่ว่ามันมี2ทางนะถ้าทางแรกคือพัดอะเข้าใจหัวอกแล้วพูดให้ปรานเข้าใจอันเนี้ยอืมก็เป็นวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดแต่พี่ว่าด้วยคาแรกเตอร์ของพัดอะไม่มีทางที่จะคิดได้แล้วก็จะทำให้ปรานเข้าใจหรอกเพราะตัวเองไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นแต่พี่ว่าเอาบุคคลที่3เข้ามาทำให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงหน้าอืมแล้วเหตุการณ์เนี้ยมันลิงก์กลับมาที่ตัวเราเองแล้วเราก็เหมือนไม่ได้ตั้งใจที่จะไปถามหาคำตอบอะนะ แต่ดันมีคนมาบอกคำตอบเรา มันก็เลยทำให้เราคิดได้ขึ้นมา อืมใช่ผมว่ามันก็บอกอะไรได้เยอะเลยนะก็รู้สึกว่ามันก็โอเคเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอมันทำแบบนี้มันทำให้ตัวปรางพอคิดได้ปุ๊บเนี่ยมันคิดถึงแม่ทันทีแล้วชอบที่เขาแฟลชไปถึงแม่เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างขณะที่ตัวพัดเนี่ยเขาไม่ได้ให้มาแฟลชเรื่องพ่อหรือเรื่องครอบครัวเลยนะเพราะอืว่ามชอบที่เหมือนกับว่าเขาไม่ต้องให้แฟลชเรื่องพ่อเพราะว่าตอนเนี้ยพ่อเขาคือบุคคลที่เขาทำให้เกิดเรื่องเนี้ย
แล้วเขาก็รู้สึกผิดหวังกับตัวพ่อเขาอยู่ที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่มีอะไรให้น่าแฟลชไปถึงตัวพ่อเขาได้ว่าแบบที่ต้องแบบคิดถึงไปถึงตัวพ่อแล้วพ่อเขาทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มันคนที่มันรู้สึกว่าทำผิดอยู่ตรงที่พอรู้ความจริงแล้วฉันไม่น่าหนีแม่มาเลยมันคือตัวปราณมันเลยให้แบบมาโฟกัสที่ปราณแทนว่าพอปราณเป็นตัวละครที่คิดด้วยเหตุผลคิดด้วยทุกๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เออ ฉันน่าจะต้องทำทุกอย่างด้วยเหตุผลเหมือนกันที่ไม่ใช่ความรักความรักมันต้องไปกับครอบครัวฉันได้มันก็เลยลิงก์ไปถึงตอนจบที่เหมือนกับความฝันตอนที่ที่เราถามว่าเขาเคยคุยกันริมทะเลอะว่าสุดท้ายเขาคุยอะไรกันแล้วก็มาเฉลยว่าถ้าครอบครัวเราไม่ทะเลาะกันมันก็คงจะดีแหละเราคงจะเป็นเพื่อนกันไปแล้วเราคงไม่ต้องใช้ชีวิตยากแบบนี้เราคงไปนั่งกินข้าวที่บ้านกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือความฝันของปรางที่อยากจะเป็นแบบนั้นการที่เขาและเป้าหมายสูงสุดตอนนี้คือความรักของเขาต้องมีครอบครัวอยู่ด้วย มันไม่ใช่ความรักที่มีเขา2คนอีกแล้วอะไรเงี้ยแฮมรู้สึกว่าเดี๋ยวคงจะเห็นคำตอบของปราณชัดๆใน EP หน้าเหมือนเขาน่าจะคิดอะไรบางอย่างได้คือตอนนี้มันเหมือนเขา2คนเนาะอยู่ด้วยกันคนอื่นจะว่าไงฉันไม่สนฉันหนีออกมาแล้วฉันอยากอยู่ด้วยกัน2คนแต่พอเขาเข้าใจว่าคำว่าเป็นครอบครัวมันคืออะไรอะมันเหมือนกับว่าตอนนี้เขาต้องกลับไปหาครอบครัวด้วยแต่การที่จะให้ครอบครัวอยู่กับความรักได้จะทำยังไงมันน่าเป็นเป้าหมายใหม่แล้วพอวันนี้กลับไปมันคงจะกลายเป็นว่า ในเมื่อวันนี้ความรักกับครอบครัวมันยังไปด้วยกันไม่ได้มันอาจจะต้องพักอะไรบางอย่างไว้ก่อนอืมโพซิชันเนี่ยมันต่างกันนิดนึงเนาะอย่างบ้านปราณอ่ะแม่ปราณไม่ได้ผิดแต่ปราณน่าจะเป็นคนที่รู้สึกผิดแล้วเขาก็คงคิดว่าเขาคงต้องทำอะไรเพื่อให้แม่เขารู้สึกดีขึ้นนะในความคิดพี่แต่บ้านผัดอ่ะผัดรู้อยู่เต็มอกว่าพ่อผัดเป็นคนที่ผิดถ้าสมมุติว่าผัดยอมรับผิดแทนพ่ออาจจะต้องทำอะไรเพื่อที่ให้บ้านของปราณได้กลับมามีความสุขเหมือนเดิมพี่ก็เลยคิดว่าเหมือนแฮมเคยพูดตอนต้นๆที่เรารีแอคกัน EP แรกๆอ่ะ เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเลือกสถานการณ์2คนนี้ด้วยนิสัยอ่ะคนที่เป็นปราณที่ค่อนข้างจะเป็น perfectionist แล้วก็คิดถึงครอบครัวเป็นแบบต้นเป็นระดับแบบต้นๆเนี่ยนะพี่ว่าเขาคงเลือกที่จะกลับไปอยู่ครอบครัวแล้วก็อยู่ความสัมพันธ์อย่างที่แฮมเคยพูดแหละแล้วพัดก็คงต้องยอมในเมื่อก็เหมือนรับผิดส่วนหนึ่งแหละที่พ่อทำไว้อะไรอย่างเงี้ยคือตัวละครมันชัดมากถ้านึกถึงสมมุติว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวหรือแคร์ครอบครัวมากๆสมมุตินึกถึงตัวเราอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเรามีความรักแล้วสมมุติว่าพ่อแม่ไม่โอเคอะเราคงจะเลือกครอบครัวคือมันแบบมันแล้วรู้สึกว่าตัวละครปราณก็น่าจะมีคล้ายๆกับเราอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่เขาเลือกครอบครัวก่อนแต่แค่ตอนเนี้ยคือพอมันรักพัดมากเขาก็อยากจะเลือกพัดด้วย แต่เขาเลยเปลี่ยนเป้าหมายฉะนั้นตอนเนี้ยเขาจะหาทางทุกวิถีทางให้มันกลายเป็น2อย่างมันอยู่ด้วยกันได้แต่ทีเนี้ยมันคงไม่ได้วันนี้อะมันต้องใช้เวลาคงต้องรอดูว่าเขาทำยังไงมันเวลาไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลาแค่ไหนแล้วเขาจะคุยกับพ่อแบบไหนพัดต้องทำกับพ่อแบบคุยกับพ่อแบบไหนปานต้องคุยกับแม่แบบไหนเพราะสุดท้ายปัญหาทั้งหมดมันเกิดจากพ่อกับแม่และสุดท้ายพ่อกับแม่ก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจลูกแต่ต้องใช้เวลานั่นแหละแล้วก็พ่อกับแม่ต้องเป็นคนที่กลับมาหายโกรธกันเองอะ หายเกลียดกันน่ะไอ้ตรงเนี้ยมันเธอฉันนึกถึงแบบพวกเราอะสมมุติเราเกลียดใครคนหนึ่งอะเรามากสุดก็ให้อภัยแต่เธอถามจริงว่าเธอจะกลับไปอยู่กับเขาได้อีกเหรอเรานึกถึงสภาพพวกเราอะไม่เป็นไม่ได้หรอได้หรอก กมันยากมาแต่เรื่องกราวมันยาวนานมาก มันเหมือนกับอืว่ามมันยิ่งมันเหมือนอยู่กับส่วนหนึ่งในชีวิตเรามาครึ่งค่อนอืชีวิตอะมอยู่ๆจะให้วันหนึ่งเราลืมแล้วเราคิดว่ามันไม่มีอะไรหรอกยากเอาแค่เธอทะเลาะกับเพื่อนเธอบางเรื่องอะแล้วเธอไม่ได้คุยกันอีกแล้วอะวันนี้ให้กลับไปคุยกับเพื่อนเธอคนนั้นยังยากเลย มองหน้ากันไม่ติดแล้วอะใช่แล้วทีนี้เธอจะให้แบบคนที่เกลียดกันขั้นเนี้ยมาอยู่ดีมากลับมาชอบกันวันเนี้ยมันไม่ได้คนเป็นลูกก็ต้องเข้าใจด้วยนะพี่ไม่ใช่สรุปว่ามันไม่ใช่การบีบคั้นที่ลูกจะต้องบีบคั้นพ่อแม่ว่าพ่อแม่จะต้องเข้าใจลูกอย่างเดียวอะคือบางทีมันแบบอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่สุดท้ายพ่อแม่ถ้าวันในสถานการณ์ที่พ่อแม่ไม่เข้าใจคุณน่ะคุณจะบีบคั้นยังไงให้พ่อแม่เข้าใจคุณน่ะมันเป็นไปไม่ได้ไงมันก็ต้องกลับมาไก่ไข่คือคุณต้องหนีไหมล่ะมันก็ไม่ได้อีกอะ คุณก็ต้องเลือกแล้วคุณจะเอาแบบไหนอะคือมันก็ชีวิตทุกคนมันไม่มีอะไรที่มันเพอร์เฟกต์100%มันไม่ได้ดั่งใจทุกอย่าง100%น่ะในวันที่มันไม่ได้ดั่งใจอะปานกับพัดจะทำยังไงเหมือนคำว่าชอบที่พี่อ๊อฟเขาโยนโจทย์อะไรแบบนี้แฮมรู้สึกว่ามันเป็นโจทย์ของคนที่เป็น LGBT มากๆเลยนะแฮมรู้สึกว่าเวลาคนที่เป็น LGBT มันเจอปัญหาอะไรแบบนี้มามันไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะแบบ perfectly 100%ทุกคนจะยอมรับทุกคนจะเอนจอยกับสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่ทุกครอบครัวไง แล้วรู้สึกว่าอันนี้มันโคตรเรียลมากๆที่รู้สึกว่าเนี่ยมันคือสถานการณ์แบบนี้ที่ทุกคนเจออยู่แฮมว่า80%ของครอบครัวที่เป็น LGBT อะก็เจออะไรแบบนี้แฮมว่าไม่ใช่ทุกคนจะแบบโอ้แฮปปีดีนะและพ่อแม่เอนจอยนะแฮมว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนั้นยิ่งรุ่นเรานะยิ่งแบบนี้เลยอะยิ่งกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยอืมส่วนใหญ่เท่าที่พี่เจอเพื่อนๆพี่อะส่วนใหญ่อะ
ถ้าพ่อแม่รู้ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้ว่ามีแฟนแต่ถามว่าเคยมานั่งคุยกันมาเล่าให้ฟังไหมเจอพบหน้าเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นลักษณะรู้แต่ไม่พูดถึงเราจะไม่เอาเรื่องนี้มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือคำว่าครอบครัวที่จะเป็นครอบครัวแบบนี้ได้ต้องเป็นครอบครัวที่พ่อแม่เป็นเพื่อนกับลูกอะคือครอบครัวต้อที่พ่องโอเพนแม่ไม่ขนาดนึงไม่ใช่ทำตัวเป็นพ่อแม่ที่ค่อนข้างจะเอนจอยกับลูกแล้วก็ทำตัวสนิทกับลูกอะอันนั้นน่ะคำว่าค่อนข้างที่จะเห็นหลายๆครอบครัวเป็นแบบนั้นและจะโอเคแต่ถ้าครอบครัวที่แบบค่อนข้างมีความเป็นพ่อแม่มีความเป็นแบบพ่อแม่ต้องแบบนี้ลูกต้องแบบนี้ลูกจะมายุ่งกับพ่อแม่ไม่ได้ลูกจะต้องเคารพพ่อแม่คือถ้ามันมี layer ของความต่างตรงนี้เยอะอะแฮมว่าก็ยากมากที่จะทำให้รู้สึกว่าพ่อแม่เข้าใจเราได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแฮมว่าแล้วครอบครัวทั้งสองคนเป็นแบบนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าพี่มองว่าพี่เป็นลูกนะคือถ้าเรามีแฟนแล้วพ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมาแบบเต็มปากเต็มคำหรือแสดงออกว่าเขารับได้แต่ถ้าเขาไม่พูดอะไรนั่นหมายความว่าเราก็คงต้องรู้จักกาลเทศะด้วยว่าต่อหน้าเขาเราควรจะทำยังไงหรือเวลาเรามีปัญหากับแฟนเราไม่ควรจะเอาเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไปปรึกษาเขาให้เขามาเครียดแทนรู้สึกยิ่งไม่อยากจะให้เราไปอยู่หรือคบกับเขาคนนั้นอีกพี่มันคือการวางตัวแหละทำให้ทั้งสองฝ่ายทั้งพ่อแม่เราด้วย ตัวเรากับแฟนเราด้วยก็สบายใจทั้งคู่เพราะว่าที่แฮมพูดอย่างงี้เพราะอะไรรู้ไหมแฮมรู้สึกว่ามันมีคนที่มาคอมเมนต์บอกเราแล้วก็มีคนที่หลายๆคนที่แบบไปแชร์เราใน Twitter แล้วก็บอกว่าทำไมเราถึงไม่สนับสนุนให้พ่อแม่หลายๆคนเข้าใจสิ่งนี้เรารู้สึกว่าบังคับเขาไม่ได้นี่มันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะพูดสิ่งนี้เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่หน้าที่ของซีรีส์ที่จะพูดสิ่งนี้แฮมว่าซีรีส์กำลังใส่ความเป็นจริงบางอย่างให้เราได้ตกผลึกบางอย่าง ละครหรือซีรีส์ไม่จำเป็นต้อง input ข้อความอะไรบางอย่างให้มันตรงแบบให้มันเป็นอุดมคติเว่อร์ๆแล้วให้ทุกคนต้องการจะเรียนแบบอุดมคตินั้นบางทีซีรีส์มันถ่ายใส่ความเป็นจริงลงมาให้เราเห็นว่าตระหนักอยู่ว่าเนี่ยมันคือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นและถ้าพ่อแม่หรือใครได้ดูหรือผู้ใหญ่ได้ดูหรือลูกได้ดูแล้วอะวันหนึ่งเราโตไปเราอยากจะเป็นพ่อแม่แบบนี้ไหมแล้วพ่อแม่ดูแล้วอะเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไหมเราเห็นลูกเป็นแบบนี้จะรู้สึกเป็นยังไงแฮมว่านั่นต่างหากที่ทำให้มันคือฉุกคิดได้มันต้องคุยกันด้วยความจริงอะแล้วคนจะเข้าใจแต่ถ้าคุยกันด้วยความอุดมคติว่าถ้าสมมุติทุกอย่างมันสวยใสหมดพัดปานรักกันพ่อแม่ต้องหายโกรธกันพ่อแม่ต้องแบบไม่มาใส่อารมณ์กับลูกก็เป็นครอบครัวอุดมคติครอบครัวหนึ่งที่อาจจะมีแค่1%ของโลกแต่99%ของโลกไม่ใช่แบบนั้นน่ะมันไม่มีใครที่มันทุกคนมัน imperfect อะเนาะแฮมรู้สึกว่าพอมันเป็นแบบนั้นน่ะนี่คือเขากำลังเล่าความเป็นจริงอยู่และแฮมก็จะไม่ได้พูดสนับสนุนด้วยว่าพ่อแม่จะต้องเปลี่ยนพ่อแม่ต้องคืนดีกันสิ่งที่แฮมรอดูพี่อ๊อฟทำคืออยากจะรู้ว่าพ่อแม่จะกลับมาโอเคกับสิ่งที่ลูกเป็นได้อย่างไรอันนั้นเนี่ยคือไคลแม็กซ์สุดๆมากกว่าว่าเรื่องซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาจะพาเราไปตรงไหนว่าความรัก2คนน่ะมันทำให้พ่อแม่เขาเปลี่ยนได้มากน้อยแค่ไหนและเขาจะเปลี่ยนด้วยเหตุผลอะไรตรงเนี้ยคือรอดูมากกว่าพัดกับปรางแล้วเพราะว่าพัดกับปรางเขารักกันมากอยู่แล้วแล้วดูสภาพแบบเนี้ยไม่น่าจะปล่อยมือกันเขาน่าจะจับมือกันไปอยู่แล้วแหละแต่มันอาจจะใช้วิธีการอื่นอาจจะจับมือแบบหลบๆอาจจะจับมือแบบต้องห่างกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เหมือนตอนม.4 อะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนม.4 โดนจับแยกเนาะตอนนี้เหมือนกับแยกโดยการที่รู้แหละลึกๆยังรักกันเหมือนเพลงของหวายคือห่างกันสักพักแต่ไม่ใช่เพราะเธอไปรักคนอื่นมากกว่าแต่เพราะว่าฉันห่างกันเพราะต้องรักอะแฮมรู้สึกมันเหมือนกับถ้าใครเคยอ่านหนังสือ Khalil Gibran อะแฮมรู้สึกว่ามันเหมือนที่เขาพูดจริงๆว่าบางทีความรักของเรามันต้องเป็นเหมือนเสา2ต้นเสาวิหารอะเนาะเมื่อเสาวิหารบางทีมันไม่สามารถจะอยู่ชิดกันได้ถ้าอยู่ชิดกันเสาวิหารมันก็ล่มวิหาร เพราะฉะนั้นน่ะสองวิหารมันก็ต้องอยู่ห่างกันเพราะฉะนั้นน่ะมันก็คงจะมีช่วงเวลาบางช่วงที่มันต้องเว้นว่างหรืออะไรบางอย่างให้มันมีสเปซของทุกอย่างให้มันลงตัวแฮมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะเราก็เชื่อว่ามีครอบครัวหลายๆครอบครัวตอนนี้ที่ประสบปัญหาแบบนี้แล้วทุกคนเขาก็ใช้เวลาพยายามอย่างมากแล้วก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่ที่พ่อแม่จะโอเคกับสิ่งนี้อะไรอย่างงี้แฮมว่าเรื่องนี้มันก็สะท้อนออกมาหลายๆอย่างได้มันได้ดีพอได้ดีเลยแหละอืมทีเนี้ยก็อยากว่าให้รู้ซีเฉยรีส์มันช่วยทำให้เราได้เรียนรู้แต่ถามว่าเราต้องทำตามไหมเราจะต้องเข้าใจ100%หรือเปล่าไม่จำเป็นนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีวิจารณๆครอบญาณครัวก็ไม่มีเหมือนกัน ความรู้สึกไม่เหมือนกันใช่อืมแต่ถ้าพูดถึงบทอันเนี้ยถ้ามาวิเคราะห์พ่อพัดกับแม่ปราณน่ะถ้าลองคิดดูสิพี่ว่าเขาจะกลับมาคืนดีกันได้ยังไงถ้าให้ลองเดาพี่ว่าตอนเดียวแหละเขาอาจจะไม่ถึงกับดีแต่ก็อาจจะลดเลเวลความโกรธความเกลียดลงแล้วสุดท้ายเขาก็คงคิดว่าเพื่อความสุขของลูกนะ
สุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็คงอยากให้ลูกมีความสุขเขาก็คงยอมปิดตาปิดหูข้างหนึ่งเพื่อให้ลูกได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพี่ก็คงคิดน่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่าแฮมว่าจะมีลักษณะแบบไหนรู้ไหมแฮมว่าตัวละครที่อ่อนสองคนน่ะคือพ่อของปราณและก็แม่ของพัดแฮมว่าครอบครัวคือพ่อแม่เขาต้องมีคนที่ปรึกษาเวลาภรรยาเกิดปัญหาเขาต้องปรึกษาสามีเวลาสามีเกิดปัญหาภรรยาก็จะเป็นคู่คิดเพราะฉะนั้นแฮมว่าสองคนเนี่ยจะเป็นฝั่งที่อ่อนแล้วค่อยๆเยียวยาหรือเบลนความรู้สึกของพ่อแม่ทั้งแม่ปลาและพ่อพัดให้เบาลง แฮมรู้สึกว่า EP หน้าเราอาจจะได้เห็นมุมมองของแม่ปราณที่อ่อนลงคืออาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้หงุดหงิดเรื่องลูกบ้านนั้นมากหรืออาจจะยอมเปิดใจกับพัดมากขึ้นแต่ก็แบบไม่ได้เปิดใจ100%นะแต่ค่อยๆเปิดใจขณะที่ของพ่อพัดเนี่ยก็อาจจะเป็นว่าเขามีความรู้สึกผิดอยู่แล้วแหละในตัวแล้ววันนี้เขาทำให้ลูกเขาเสียความภูมิใจในตัวเขาไปเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็ได้รู้สึกว่าเลเวลที่เขาเคยเหมือนกับแบบกดลูกอยู่ก็อาจจะน้อยลง ก็อาจจะยอมอะไรบางอย่างลูกมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วความรู้สึกผิดที่มันอยู่ในตัวเขาอาจจะรู้สึกแบบเขาก็คงจะไม่เกลียดบ้านนั้นมากเหมือนแต่ก่อนแล้วอะไรเงี้ยหรือความเกลียดอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นจากความไร้เหตุผลนะอาจจะน้อยลงและสุดท้ายเขาอาจจะแบบก็อาจจะยอมปิดตาเหมือนที่แดดบอกว่าปิดตาดูอะไรเงี้ยแล้วก็ลองให้แบบลูกๆเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไงแล้วด้วยสไตล์ของแม่ปานว่าแม่ปานรักปานจะตายแค่น้ำตาตอนที่ตบหน้าลูกแล้วเขาคงคิดได้เขาคงรอให้ลูกกลับมาเขาคงจะแบบเขาคงอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเหมือนกันถ้าลูกเขารักสิ่งนี้จริงๆแฮมว่าเขาก็คงจะแบบแฮมว่ามันจะเป็นยังไงรู้ไหมพัดกับปาเนี่ยตั้งใจมาบอกว่าผมเลิกกับฝั่งนั้นแล้วแต่สุดท้ายพ่อกับแม่จะเห็นว่าลูกมันโคตรไม่มีความสุขเลยแล้วเขาจะต้องรู้ว่าไอ้ที่เขาบอกว่าเลิกมันคือการเลิกเพื่อให้เราสบายใจแล้ววันนี้แล้วพอวันหนึ่งเวลามันผ่านไปเขาจะเริ่มคิดได้ว่าตกลงมันต้องการให้เราสบายใจหรือต้องการให้ลูกมีความสุขและใช่ที่ถึงบอกว่าสุดท้ายเหตุผลมันก็จะเป็นเรื่องของความสุขของลูกนั่นแหละคนเป็นพ่อเป็นแม่พี่ว่ายังไงความสุขของลูกเป็นของลูกก็ยังเป็นเรื่องสำคัญ อืมแต่แค่มันต้องใช้เวลาคือมันไม่ใช่วันดีวันดีจะได้บางทีมันแบบไม่ได้ความเข้าใจค่กันอยๆเหมือนต้องค่อยเข้าใจทำใจโอเคมันเหมือนคือมัน ฉันจะลองดูอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับถ้าวันนี้เราจะเห็นลูกเราเศร้าทุกวันเราก็คงจะทนดูแล้วลูกเราเศร้าทุกวันไม่ได้หรอกคือคำว่าบางทีพ่อแม่จะมีมุมว่าถ้าลูกจะเศร้าเขาอาจจะคิดว่าลูกก็แค่อกหักจากความรักครั้งนี้ลูกยังมีโอกาสไปหาความรักครั้งใหม่เฮ้ยไอ้พัดเดี๋ยวมึงจะไปเจอผู้หญิงอื่นหรือมึงจะไปเจอเมียเว้ยเฮ้ยปราณเว้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมึงก็ได้เพื่อนคนอื่นเดี๋ยวจะไปเจอคนอื่นที่ดีกว่านี้ลูกคือคำว่าความคิดพ่อแม่วันนี้ถ้ากลับมาเขาจะเป็นแบบนี้แต่เขาก็จะรอดูไปทุกวันว่าลูกเขาสภาพเป็นยังไง ลูกเขาเบเตอร์ขึ้นหรือเปล่าลูกเขาดีขึ้นหรือเปล่าแต่พอวันนี้เขาเริ่มเห็นว่าลูกมันไม่ดีขึ้นเลยแล้วลูกมันยังจะแบบรอคนบ้านนี้อยู่เดี๋ยววันนั้นเขาจะเริ่มคิดได้เองว่าอะไรมันก็แก้ให้ลูกเขาไม่ได้เวลาก็แก้ลูกเขาไม่ได้ถ้าความรักมันแบบสตรองพอนะอืมเพราะมันก็มีหลายๆคู่ที่พอมันแยกกันแบบเนี้ยก็ไปเจอสิ่งที่ดีกว่าจริงๆมันก็อยู่ที่ว่าทั้งสองคนมันจะสตรองมั่นคงพอหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นอุปสรรคโคตรใหญ่ของสองคนนี้มันดันเกิดในครอบครัวที่เป็นแบบเนี้ย มันก็ต้องรับสภาพกันไปครับว่ามันก็หนีความจริงนี้ไม่พ้นอืมก็ดูว่าความรักกับความเกลียดอะไรมันจะอยู่ทนกว่ากันความรักกับความเกลียดอะไรคือคนเดียวกันมันก็สมชื่อเรื่องจริงๆแหละแฮมว่าก็เป็นแฮมว่าต้องชมพี่อ๊อฟที่เขาหยิบอะไรแบบนี้ขึ้นมาเล่นนะเราคิดว่าตอนแรกมันเป็นเรื่องของครอบครัวตีกันธรรมดาเนาะแต่สุดท้ายมันก็คือสะท้อนหลายมุมมองทั้งความรักครอบครัวเราจะอยู่กับท็อกซิกอะไรแบบนี้ไปได้ยังไงความรักมันจะสตรองไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าขยี้อะไรแบบนี้ได้ดีอีกอย่างหนึ่งแฮมรู้สึกว่าอาจจะเป็นการแทรกแบบดูจงใจนะแต่เหมือนพี่อ๊อฟต้องการขายความเป็น ESG ESG คือเหมือนกับแบบเขาเรียกนะเหมือนกับเพื่อตอบแทนสังคมตอบแทเรื่องนสังคขยะ ม zero เรื่อง waste ขยะพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้มีบทแบบนั้นก็ได้มันไม่จำเป็นต้องใส่เข้ามาก็ได้แต่ก็เหมือนกับพยายามจะยัดเข้ามาให้รู้สึกว่ามันเป็นอย่างน้อยก็มีเรื่องนี้ที่อยากจะใส่อยู่เหมือนฉันอยากจะใส่แล้วก็ที่หาจุดลงที่ชอบประโยคนี้นะที่บอกว่าเราเปลี่ยนโลกไม่ได้นะแต่โลกก็เปลี่ยนเราไม่ได้แต่เรารู้สึกดีแหละที่เราได้ทำอะไรบางอย่างลงไปพี่ว่ามันก็ลิงก์กลับไปที่ตัวละครได้นะสุดท้ายแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนพ่อแม่เขาก็ไม่ได้นะใช่แต่อย่างน้อยเขาก็ได้ทำอะไรบางอย่างลงไปแล้วใช่คือจะพูดประโยคนี้เหมือนกันว่าตอนแรกเราไม่คิดว่าจะมีประโยคนี้เราคิดว่าเขาแค่ต้องการในหลอด ESG มาธรรมดาเรื่องการดูแลพลาสใช่ติกแต่สุดท้ายเขาใช้ประโยคนี้เป็นประโยคที่ลิงก์กลับไปหาซีรีส์ว่าแบบเราเปลี่ยนโลกไม่ได้หรอก อืมทุกอย่างโลกมันยังแบบเคลื่อนตัวไปตลอดเวลาทุกๆอย่างที่เราเห็นทุกวันเนี่ยมันก็เปลี่ยนเราคนเดียวไม่สามารถจะเปลี่ยนได้แต่เราทำในสิ่งที่เราทำแล้วมันมีความสุขหรือเปล่า
แล้วมันมีความสุขหรือเปล่าในใจเราอะว่ามันเป็นแบบนั้นแล้วมีตัว การเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราหรือเปล่าแล้วถ้าตัวเรามันเปลี่ยนแปลงแล้วอะเดี๋ยวโลกมันจะเปลี่ยนตามเรามากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมันเปลี่ยนเองแต่วันนี้เราต้องเปลี่ยนก่อนอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่มันสะท้อนไปหาตัวละครได้ดีมากๆแล้วก็พูดถึงเพลงใหม่ก็เพลงใหม่ก็น่าจะเป็นพี่แอมส่งโน้ตมานะข้ามทะเลมาแล้วก็เอามาให้นั้น ไม่ใช่ปลาเขาแต่งเองปลาเขาแต่งเองแต่ฉันว่าเดี๋ยวต้องฉันดูก่อนว่ามันลงหรือยังฉันว่าลงแล้ว ใช้เวลานานมากในการแต่งเพลงนี้นะ มาแล้วจริงๆด้วยเพลงที่เพิ่งเขียนจบหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Our Song นะครับผมอ่ะพี่แอมแต่งจริงๆด้วยเหมือนเดิมแต่ก็เป็นเพลงณนนท์ที่เราไม่คุ้นเคยก็ถือว่าเป็นสพี่ไตแอมล์ใหม่ที่ณนนท์ไม่เคยร้องส่งโน้ตข้ามทะเลมาให้กับพี่ปราณนะจ๊ะแต่งไม่จบไงแต่พอเห็นกระจูแต่งจบเลยแล้วความรักพอพูดถึงความรักก็พูดถึงฉากเลิฟซีนตอนกลางคืนก็คือเขาไม่เคยได้กันแต่ว่าแมสเสจอย่างนี้คือได้กันแล้วนะ EP นี้ ก็ฉันบอกแล้วถ้าจูบท่านั้นน่ะ มันจะไม่ได้กันได้ยังไง โอ้ต้องโหเปลี่ยนที่กันนิดนึดึงงเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นโขดหินแล้วก็มีไฟมันก็ไม่ควรจะมีอะไรกันผมก็ต้องเปลี่ยนที่เข้ามาที่พักนิดนึงแบบบางครั้งนะ บรรยากาศมันดีนะ ถึงแม้มันจะเป็นอุปสรรคมันก็ห้ามอะไรไม่อยู่จริงๆฉันผ่านมาแล้วฉันนี่รู้ไงที่เขาบอกว่าคะแนน10 เต็มหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าลีลาฉันอยู่ริมทะเลริมโขดหินนะเธอต้องให้แต่ไม่ไหวคะแนนตรงนี้ฉันนะด้วยเข่าหลังเหลืองคงถลอกหมดเลยแหละอย่างนั้นนะ ให้คะแนนฉันตรงนี้ไงรู้สึกได้10 เต็มไงถ้าอยู่บนเตียงมันสบายๆเกินไปนี่คะแนนริมโขดหินนะฉันต้อง10 เต็ม ได้คะแนนท่ายากแกเหรอแต่ชอบอะไรชอบตอนที่เขาแบบมากอดกันนะเห็นว่าโพสิชันตอนหันหน้ากอดกันน่ะแสดงว่าตอนแรกมันต้องเป็นหันหน้ากอดกันไม่รู้นะคิดเองนะแต่อาจจะแบบพอกล้ามของโอบอาจจะใหญ่ไปแล้วมันพอหันหน้ากอดกันมันจะแบบว่ากล้ามโอบมันจะบังนนท์ไปหมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นเหมือนกับหันหลังกอดจากข้างหลังแทนอะไรเงี้ยก็ฟีลดีเหมือนกันอะไรเงี้ยชอบแบบมีหอมซอกคออ่ะคิดติดอยู่อย่างหนึ่งทำไมนั้นผมไม่ถอดเสื้อบ้าง นนท์ไม่ชอบนนท์ต้องไม่ภูมิคือคำว่าเขาเป็นคนที่แบบเขินหุ่นตัวเองอ่ะ ใช่แต่ฉันว่านะถ้าเขาถอดเสื้อนะแล้วเขาดึงผ้าห่มให้สูงหน่อยแบบไม่ต้องเห็นอะไรเยอะอะฉันว่ามันดูเซ็กซี่กว่านี้ไม่ได้ถ้าเขาดึงเขาผมให้สูงหน่อยเขาก็จะไม่เห็นโอมถอดเสื้อเต็มๆเขาจะเห็นโอมถอดเสื้อไงอีซีแล้วที่โอมถอดเสื้อ แต่เราไม่เคยเห็นโอมตั้งแต่ถอดเสื้อแบบเล่นระนาดถอดเสื้อโอ้โหกล้ามของอกสั่นเราไม่เคยเห็นเนี้ยการถอดเสื้อแบบกอดจากข้างหลังแบบนี้มันก็มาหอมก็ใช่ซอกคก็ใช่อแต่ถ้ามันถอดเสื้อทั้งคู่นะฉันว่าจะเลิศกว่านี้เลิศกว่านี้คืออะไรตอนที่เอามืออบนนท์เอาที่นนท์มืออบโอมไปก็แค่เขียนนมแล้วก็เลิศกว่านี้แล้วไม่ยอมเขียนนมนี่กระลึ่งคือเอาจริงๆนะตอนที่รู้ว่าเรื่องเนี้ยที่ออฟกำกับอะไม่เคยคาดหวังเลิฟซีนไม่เคยคาดหวังแบบมันจะมีอะไรเยอะขนาดนี้แต่บอกตรงว่าถ้ามาเราก็ถึงจริงถึงพริกถึงขิงมากก็ถือว่าโอเคนะว่า EP นี้ไม่ได้พูดถึงพ่อแม่เลยพูดถึงเรื่องแค่เขาสองคนแล้วก็เขาสองคนที่คิดกันได้ชอบเดี๋ยวต้องอยากจะรู้ว่าฉากที่เป็นแฟลชแบ็กไปฉากหน้าบ้านจะเป็นยังไงเพราะว่าฉากหน้าบ้านน่ะคือบางทีคำว่าเขาดีที่เอาหยิบฉากนี้มาฮุกนะเพราะว่าน้ำตาสองคนมันตอบไปทุกอย่างเลยคือสองคนที่ยืนหน้าบ้านแล้วร้องไห้มันเหมือนกับว่าแบบต้องจากกันแล้วอะแล้วตอนโอมรู้สึกว่าโอ้โฮโอมเล่นถึงมากอะโอมมันเหมือนกับแบบจะจากกันจริงๆแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วตัวละครโอมมันคือทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกไง ฉันรู้สึกว่าในขณะที่ปราณน่ะมันเป็นตัวละครที่ทำด้วยเหตุผลเพราะฉะนั้นน่ะจังหวะที่เขายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยว่านนท์ก็เล่นดีที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ต้องร้องไห้หนักมันเหมือนเขาอะเตรียมใจแล้วเพราะเวลาเขาทำอะไรเขาต้องเตรียมใจมาก่อนแต่ขณะที่ตัวละครอย่างโอมหรือพัดอะมันคือตัวละครที่ไม่ได้เตรียมใจอะไรมามันแบบมันทำทุกอย่างไปด้วยอารมณ์อาจจะมีการวางมันคิดมาแล้วแหละเผื่อมาแล้วแต่มันไม่รู้ว่าต้องเจอวันนี้อะไรเงี้ยแล้วพอมันเจอที่หน้าบ้านมันเหมือนกับความข้างรักของเขาเนาะเขาก็แอบดูมาตลอดรักมาตลอดเหมือนกันแล้วเขาพออารมณ์มันรุนแรงอะพอจะเห็นว่าจะจากไปก็ความชอบความที่แบบโอมเขาก็ใส่เต็มโดยที่เขาน้ำตาไหลแบบท่วมเลยอะไรอย่างเงี้ยมันทรมานนะทรมานตรงที่อะไรหรือปะบ้านอยู่ติดกันอยู่ใกล้กันมากอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกันอยู่ห้องตรงข้ามกันแต่รักกันคบกันไม่ได้อ่ะอืทรมมานนะอืมโอเคครับอะก็ถือว่าทุกคนก็น่าจะหน่วงๆกันไปทั้งรักและหน่วงๆแต่อย่าไปเรียกร้องว่าขอฉากหวานอีกนะฉากหวานเยอะก็เหแล้วอย่าไปลือแค่ตอนเดียวเองอ่ะเหลือแค่ตอนเดียวจะจบแล้วอะอยากดูอีกอ่ะถ้าอยากดูแฮมว่าเรื่องเนี้ยมีทรงจะทำเป็นแบบ
เป็นซีรีส์สั้นแบบ Special EP เหรอ Special EP 5 EP ได้ก็ใส่แต่คือ5 EP มันก็จะมีจุดดราม่าเหมือนกันแหละแต่มันอาจจะเป็นดราม่าใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเขา2คนน่ะผ่านเรื่องครอบครัวไปได้นะมันไม่มีอะไรจะไปล้มเขาได้อีกแล้วอะคือเห็นว่าในชีวิตคนเรานะเรื่องครอบครัวมันคือโคตรที่สุดแล้วอะอีกเรื่องอาจจะเป็นเรื่องแบบความฝันแบบความฝันแบบในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเป้าหมายในชีวิตอะไรเงี้ยแต่ถ้าว่าครอบครัวคือสุดแล้วอะถ้าผ่านครอบครัวได้ก็ยากแล้วอะ2คนนี้ก็โคตรแน่นแล้วอะก็ไม่รู้ว่าถ้าจะทำเป็นสเปเชียลยังไงก็ต้องรอดูแต่คิดว่ามีแน่นอนเพราะว่าคนอยากดูอีกร้านทำอยู่แล้วทำได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ก็ทำภาค2ไปเลยวอนคนแต่งนิยายอีกอะแต่งมาภาค2อีกภาค2รู้ว่าจะเป็นยังไงทุบกำแพงเป็นบ้านเดียวกันไปแล้วรั้วเดียวกันไปเลยย้ายบ้านแต่ฉันก็อยากเห็นนะไม่รู้ EP น่าจะเห็นหรือเปล่าฉากที่เขามากินข้าวที่บ้านเนี่ยให้คุณดิษยาเขาทำกับข้าวให้กินเนี่ยเราจะได้เห็นโอมเขากินข้าวบ้านนี้หรือเปล่าปลาพัดเนี่ยต้องรอดูเพราะฉากตอนที่เขาฝันไว้อะมันคือฉากที่น่ารักมากอยากจะเห็นแบบ2บ้านเจอกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีฉากนั้นหรือเปล่ากลัวจะจบแค่แบบว่าโอเคกูเซย์เยสแล้วเว้ยพ่อกูโอเคแม่กูโอเคแล้วก็เดินมาหากันในงานเลี้ยงรุ่นแล้วก็จบกลัวจะเป็นแบบนั้นกลัวจะไม่พูดถึงพ่อแม่เลยคำว่าถ้า EP หน้าเขาพูดถึงพ่อแม่น้อยจะเสียของมากนะต้องมีที่มาแล้วมันต้องมีที่ไปมันต้องมีที่ไปถ้าไม่ไปมันจะดูประหลาดมากเลยคือคำว่าถ้า EP หน้าตอนจบแล้วพูดถึงพ่อแม่น้อยคือหมายอารมณ์ว่าพูดแค่ตอนเปิดแล้วอยู่ดีก็มารักกันตอนจบแล้วบอกพ่อแม่รักกันได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าจะเสียของตัวละครพ่อแม่มากอะคือเขาปูมาไว้เยอะมากแถมว่าตอนที่เราคิดว่าดราม่าจะจัดเต็มก็ไม่ได้จัดเต็มขนาดนั้นแล้วอะคือเขาก็ส่งมาให้แบบมันมีน้ำหนักเราไม่เห็นฉากพ่อแม่คือว่าเขาคงอยากไม่อยากจะให้มันดราม่ามากเรื่องนี้คงแบบไม่ได้ดึงดราม่า จะคิดมูดให้มันฟีลกู๊ดกว่าที่จะแบบดราม่าแต่ถ้าฟีลกู๊ดแบบไม่มีพ่อแม่พีหน้ามันก็ค่อนข้างเสียของอยากดูเหมือนกันว่าเขาจะมันดูไม่มีเหตุมีผลเนาะอยู่ๆจะหายไปเลยมันไม่ใช่อ่ะโอเคครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวประกาศรางวัลกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ได้รางวัลนะครับผม2คนนะครับเลือกไว้แล้วนะครับคนแรกเนี่ยชื่อคุณว่าเมมโมมูจูนะครับผมเดี๋ยวจะส่งรูปแปะลงไปในคลิปนี่แหละครับให้ดูนะครับตบมือให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับเขาก็พิมพ์มายาวมากที่ทุกคนพิมพ์ยาวมากบอกให้พิมพ์3 บรรทัดก็พิมพ์มายาวมากฉันก็ต้องอ่านทุกคนแต่ฉันก็เหนื่อย3 บรรทัดหรือ3 พารากราฟไม่รู้ฉันก็ต้องอ่านแล้วฉันคิดว่าใครจะเขียนดีสุดนะฉันก็เลยใช้เกณฑ์แบบนี้ว่าฉันขอเอาคนที่ทำตามเขียนสั้น1 คนแล้วก็เขียนยาว1 คนอะไรเงี้ยแล้วฉันชอบที่ทุกคนน่ะอีดิททุกคนคืออีดิทคนหมายความว่าอะไรหมายความว่าต้องแก้แล้วแก้อีกฉันชอบคือหลายคนมากอีเดี๋ยวทุกคนเติมไปคิดอะไรได้เพิ่มก็เติมอีกใช่อีกคนนึงนะครับที่แบบมาทำเขียนมาสั้นแล้วก็ทำตามกฎแล้วก็ถือว่าโอเคและชอบมากคืออันนี้ครับชื่อว่านภาพรนะครับน่าจะอ่านถูกว่าโคตรทองนะครับชื่อเขาบอกว่าเขาพูดสั้นๆเขาบอกว่าชอบฉากที่เดินมาจากซุปเปอร์ค่ะคือเป็นสิ่งแวดล้อมที่อึดอัดพัดบอกปาว่าจะให้พัดพูดไหมรู้ว่าเป็นคนที่มองมุมแบบไม่เหมือนคนอื่นดีมีฉากที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงกันอะไรเงี้ยเขาก็หยิบฉากนี้ขึ้นมาแล้วเขาพูดประมาณแค่3 ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยนะครับ2 คนนี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครเห็นชื่อแล้วสามารถติดต่อกลับมานะครับทาง Twitter ของช่องได้นะครับผมอินบ็อกซ์เข้ามานะครับผมหรือจะช่องทางไหนก็ได้ของช่องอินบ็อกซ์เข้ามาแล้วเดี๋ยวจะขอที่อยู่ไว้เดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับตามนี้โอเค EP นี้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูกันตอนจบ EP หน้ากับตอนจบของ Bad Buddy The Series นะครับผมวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามที่4 ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook โอเคครับงั้นเจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย